ดีค่ะธนสรเจอร์ for life นะคะวันนี้นะคะอากาศเป็นอย่างนี้เลยนะคะลมแรงมากเลยค่ะนี่เลยค่ะโอ้ยถ่ายเอาไว้ดีกว่านะคะฟ้าร้องนะแล้วมันไปทางโน้นแล้ระวังวกันหน่อยนะคะ อากาศอย่างนี้ลมแรงอย่างนี้นะคะ ต้องอยู่ในที่ร่มนะคะ อยู่ในบ้านนะคะโอ้ยเต้นกันหรือเปล่าไปนั่นโอ้ยตกหนักตกหนักเลยก้มขนาดนี้เลยเหรอดูสิทุกคนดูเหมือนโอ้โหแรงแบบดูเหมือนดูเห็นแสงฟ้าจากข้างในบ้านเลยเหรอย่องมันแบบย่องมันส่องเต็มเลยโหจริงขนาดนี้น่ากลัวเลยค่ะไอ้ป้าแม่มันมีอากาศอ่ะต้องรีบทำนะแม่ทำก่อนไม่ทำก่อนเพราะว่าเขาลงแล้ว
พายุมีการฟ้าผ่ามีอะไรแบบนั้นอ่ะมีอะไรบ้างที่ทำให้เกิดอันตรายกับท้องฟ้าได้ลองชนะพ